อีกปีหนึ่งนะฮะลำดับเลขคณิตเราก็จะมีทั้งหมด3 ข้อประมาณนี้ก็ถ้าเป็นข้อละ6คะแนนก็6 2 12บวกอีก8ก็น่าจะเป็น20เรื่องนี้ก็20คะแนนนะข้อสอบแผ่นนะฮะโจทย์ได้ยังว่าเรื่องไหนควรจะทำให้มาถึง100เข้าใจป่ะเป้าหมายเราแค่นั้นเอง100เองไม่เกินฝัน20ครับโจทย์บอกว่าให้อะไรมาครับวันนี้มีลำดับเลขนิดลำดับเลขนิดก็ออกบ่อยลำดับเลขาก็ออกบ่อยพลาดไม่ได้เหมือนกันนะฮะเราไม่รู้ว่ามันจะออกลำดับอะไรนะฮะan1 บวกอันต่อไปเป็นอะไรครับ a2 a3 ไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ต้องมีอะไรครับมีลำดับแบบอนันต์แน่นอนสุดท้ายต้องอนันต์นะคือลำดับอินฟินิตี้นะฮะอันนี้คือผลบวกใช่ไหมซิกมา an ผลบวกของ an ทั้งหมดเนี่ยสูตรมันเท่ากับตั้งแต่1ถึงอะไรครับ25บวกกันแล้วได้อะไรครับ 1,900 นะแล้วให้หาให้ซิกมาไปอีกซิกมา n ตั้งแต่1ถึงอะไรครับอินฟินิตี้เลยบวกกันไปถึงอนันต์อันนี้ว่าผลบวกอนันต์ของใครของพจน์นี้ an ส่วนด้วยอะไรครับ4ยกกำลัง n ลบ1จับตาข้อนี้ไว้ดีนะฮะมันจะออกตลอดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นปี59หรือ58นุกรมแบบนี้จะออกตลอดนะฮะประจำนะฮะจงหา a100 ว่าเท่าไหร่การที่เราลำดับเลขนี้นี่มีอะไรสำคัญลำดับเลขนี้มีอะไรสำคัญลำดับเลขนี้มีดีเท่ากันลำดับเลขนี้ใช่ไหมมันมีดีเท่ากันฮะดีคือผลต่างอะไรฮะผลต่างร่วมสูตรลำดับเลขนี้ใช้สูตรอะไรนะ an เท่าไหร่นะ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d อันนี้ประจำต้องท่องได้อยู่แล้วลำดับเลขนี้ก็มี1สูตรลำดับเลขาก็มี1สูตรอนุกรมมี2สูตรอนุกรมเลขนี้อนุกรมเลขาอย่างละ2สูตรก็สูตรเท่าไหร่ฮะ2บวก4บวก4งงก็6 8อะไรเงี้ยไม่เกิน8สูตรแค่นั้นแหละอนุกรมอนันต์อีกอันหนึ่งนะฮะเอาละตีความหมายครับอันนี้แปลว่าอะไรฮะมันคืออะไรครับผลอะไรผลบวกอะไรบ้างผลบวกใคร a อะไรฮะ a แปลว่าเริ่มตั้งแต่เลขอะไรครับเลข1ก็เอา a1 มาบวก a2 มาบวก a3 บวกไปจนถึงพจน์ที่25แล้วมีค่าเป็น 1,900 แสดงว่า25พจน์เนี่ยบวกกันได้ 1,900 มันเป็นอนุกรมใช่ไหมมันเป็นผลบวกใช่ไหมใช้สูตรอะไรฮะอนุกรมรู้พจน์แรกไหมรู้พจน์สุดท้ายไหมรู้พจน์แรกและพจน์สุดท้ายไหมพจน์สุดท้ายไม่รู้ว่าคืออะไรพจน์แรกก็ไม่รู้ใช้สูตรไหนอนุกรมมี2สูตร n ส่วน2ถ้ารู้พจน์แรกก็ a1 บวกอะไรครับ an ถ้ารู้พจน์แรกพจน์สุดท้ายถ้าไม่รู้พจน์แรกพจน์สุดท้ายก็ 2a1 ครับบวกกับใคร n ลบ1คูณ d เราต้องมีสูตรพวกนี้อยู่ในหัวนะถ้าทำเรื่องอนุกรมก็ต้องมีสูตรพวกนี้มันเจอประจำเจออยู่แล้วเจอทุกครั้งนะฮะมันคือ s อะไรครับ s 25ใช้สูตรว่าอะไรครับ s 25ใช้สูตรนี้นะหารค่านะ n เท่าไหร่ครับ n คือตัวห้อยใช่ไหมก็คือ25ส่วนอะไร25ส่วน2 2a1 n เท่าไหร่25ลบ1หรืออะไรฮะ25ลบ1ตอบ24d เท่ากับ 1,900 เอา2ตัดเนี่ยจึงได้อะไรฮะ25แล้วฮะนี่เหลือ12เนาะ25คูณ a1 นี่ได้ a1 บวกใครนะ12d ย้าย25มาทำอะไรเอ่ยหารเลยได้ไหมได้เท่าไหร่ฮะ1,900 หาร 25เท่าไหร่76ใช่ไหม76นี่ได้สมการที่1ออกมาแล้วฮะเป็นสมการที่1นะฮะได้ a1 เท่านี้นะแล้วเอาไปทำอะไรครับเดี๋ยวมาดูสเต็ปที่2นะเสร็จเคลียร์ปัญหาที่1นะ
มันมี2สมการให้ใช่ไหมสมการที่1จัดไปแล้วสมการที่2ทำยังไงอันนี้เรียกว่าอะไรครับผลบวกอะไรผลบวกอนันต์ผลบวกของอนุกรมอนันต์ใช่ไหมเนี่ยผลบวกอนันต์นะฮะผลบวกอนันต์ก็คือ s infinity s infinity นี้เราแยกยังไงครับเราพยายามเขียนประมาณสัก3ตัวแรกเขียนได้ไหมพยายามเขียนแค่3ตัวแรกนะเขียนยังไงครับก็แทนค่า n เป็นอะไรครับ n เป็น1ได้อะไรครับเนี่ยก็ได้ a 1 อันนี้คือ s infinity นะ s infinity a 1ส่วนใครครับเนี่ยตัวแรกแทนค่า1ลบ1เป็น0 4กำลัง0เป็น1อ่ะได้ a 1ต่อมา a 2ส่วนได้4กำลังอะไรครับ2ลบ1ได้2ลบ1ได้1ก็ได้4ต่อมาเป็น a อะไรครับ a 3 ส่วนอะไรครับก็แทนค่า3ลบ1เหลือ2 4กำลัง2เป็นอะไรฮะ16หรือ4กำลัง2ก็ได้เขียนว่า4กำลัง2บวกไปเรื่อยๆครับใช่ไหมบวกไปเรื่อยเป็นสมการที่นี่ไม่ได้ใช้เนาะนี่จับเท่ากับ8แล้วกันฮะ8เท่ากับ a 1บวกครับ a 2ส่วน4 a 3ส่วนอะไรฮะ4กำลัง2บวกไปเรื่อยถึงอินฟินิตี้นะครับเอาเป็นสมการอะไรดีว่ามี1ละนี่ไม่มีสมการแล้วกันเนาะเขียนไว้เป็นสูตรหรืออะไรบางอย่างนี่สมการ1แล้วกันง่ายๆจับเท่ากับ8นะฮะทั้งหมดนี้คือ8นะเสร็จปั๊บนะเราพยายามที่จะอะไรครับเราเห็นไหมว่าข้างล่างข้างบนนี้จะเป็นอะไรครับข้างบนจะเป็นเลขคณิตข้างล่างจะเป็นอะไรครับเลขาเห็นไหมครับนี่มัน1นะแล้วก็ต่อไปเป็น1ส่วนอะไร4นี่1ส่วนอะไรครับ4กำลัง2ต่อไปก็1ส่วนอะไร4กำลังอะไร4กำลัง3มันเป็นลำดับเลขาอัตราส่วนมีค่าเท่ากันเนี่ย r เท่าไหร่ครับเอา a 2หาร a 1เนาะ a 2หาร a 1ก็1ส่วน4หาร1ก็ได้อะไรครับก็ได้1ส่วน4ฮะ1ส่วน4กำลัง2เนี่ย a 3หาร a 2นี่ก็ตัดไปตัว1ก็เดิน1ส่วน4สรุปว่า r เท่าไหร่ครับ r ในข้อนี้คืออะไรครับ1ส่วนอะไร4เอาสมการที่1คูณ1ส่วน4ครับเอาสมการนี้คูณ1ส่วน4ทุกตัวและคูณแบบเยื้องด้วยนะคูณนะเท่าไหร่1ส่วน4คูณอะไรครับคูณ8คูณเยื้องมาเป็นอะไรครับ a 1ส่วนอะไรฮะส่วน4ต่อไปอันเนี้ยคูณกับ1ส่วน4เท่าไหร่ได้อะไรฮะ a 2อะไรฮะ a 2ส่วนอะไร4กำลัง2มีใครงงa 1มาคูณกับ1ส่วน4ได้อะไรฮะ a 1ส่วน4ต่อมาที่ a 2คูณอะไรครับ a 2ส่วน4คูณอีก1ส่วน4ก็ได้ a 2ส่วนได้4กำลังอะไรฮะ2บวกไปเรื่อยๆเอาแค่3พจน์พอนะฮะอันนี้ตอบอะไรนะได้เลยนะ2นะฮะเลข2นะฮะเก็บไว้ในใจ2นะฮะจับลบกันเอาสมการ1ลบกับสมการที่2จะเป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ยเราเคยเรียนแล้วในอนุกรมอนันต์แต่ไม่รู้ว่าพวกเราจำได้ไหมสงสัยจะไม่มาเรียนมากเหมือนกันจับลบกันนะครับ8ลบอะไรฮะ8ลบ2เหลือ6 a 1มีอะไรลบไหมไม่มีก็ได้ a 1 a 2ลบกับ a 1ครับ a 2ลบ a 1ส่วน4ต่อไป a 3ลบกับอะไรลบกับ a 2ส่วนอะไรครับส่วน4กำลัง2บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมถึง infinity a 2ลบ a 1คืออะไรครับจำได้ไหม a 2ลบ a 1ได้อะไร a 2 a 1 a 2 a 1ลบกันได้อะไรได้ดี a 3ลบ a 2ก็ดีครับสรุปว่าคือดีส่วน4ครับอันนี้ก็ดีส่วนอะไรฮะ4กำลัง2นี่ก็ a 1ครับ6ยังไงดีบวกไปเรื่อยจนถึงอินฟินิตี้อันน่าจะแก้สมการa 1เท่ากับใครเนาะนี่เดี๋ยวจัดการ a 1มีค่าอะไรครับแปลงร่างก่อน
เป็น76ลบ12ดีเอา12ดีมาลบนะฮะเนี่ยจะแทนค่านี้นะฮะลงไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วหาดีได้ไหมถ้าหาดีได้ก็หา A1 ได้ก็ไปหา A100 นะโอเคทำไงดีครับตอนนี้ก็ตัวนี้จะเป็นอะไรครับอนุกรมอนันต์ตัวนี้เป็นอนุกรมอนันต์ทำไมรู้เพราะข้างบนเท่ากันนะเท่ากันแต่ข้างล่างมันเป็นอะไรนะ4 กำลัง 1 4 กำลัง 2 4 กำลัง 3 1 ส่วน 4 กำลัง 1 กำลัง 2 กำลัง 3ไปเรื่อยเป็นเลขามันเป็นอนุกรมเลขาแบบอนันต์ก็ใช้อะไรฮะจำได้ไหมสูตรในการหาอนุกรม S infinity ใช้สูตรว่าหลับอีกนะA1 ส่วน1ลบไม่เข้าใจแสดงว่ายังไม่รู้เรื่องครับต้องกลับไปดูอีกทีนะครับA1 คือใครครับA1 คือใครเนี่ยตัวนี้ตัวแรกของอนุกรมนี้คืออะไรครับ D ส่วน4หารด้วยอะไรครับ1ลบ R คือใครครับเนี่ย R คืออะไรครับตัวนี้นี่ R คืออะไรครับ1 ส่วน 4ไงเนี่ยเพราะว่าคูณ1 ส่วน 4ไปก็เป็น D ส่วน 4 กำลัง 2ใช่ไหมก็1 ส่วน 4ใช่ไหมดังนั้นเราจะเปลี่ยน A1 เป็นอะไรนะเมื่อกี้ A1 เป็นอะไรฮะ76ลบกับ12ดี76ลบ12ดีอันนี้ก็บวกใช่ไหมฮะแก้สมการหาดีให้ได้แยกไงเนี่ยอันนี้1 ส่วน 4โทษ1 ส่วน 4ก็ย้ายข้างอะไรวะ76ไปลบลบอะไรครับลบ70แล้วกันนี่ลบ12ดีนี่คอนออะไรฮะคอนอเท่าไหร่ข้างล่าง4ป้ายมาเท่าไหร่4 1เป็น4ลบ1เป็น3 ส่วน 4 d ส่วน 4ตัดทอนไปได้ d ส่วนอะไร d ส่วน 3บวกกับลบ12 d เท่ากับอะไรครับลบ70หา d ให้ได้เอา3คูณตลอดแล้วกันเก็บบวกลบใส่ส่วนเนาะ3คูณตลอดได้อะไรครับลบอะไร210 12 3 36นี่ d หาย3หายเลยเหลืออะไรครับ30อะไรลบ35 d เท่ากับ210นั้น d ตอบอะไรครับเอา35ตัดเหลือ35หาร210หาร35ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ6 d เป็น6ได้ d หา A1 ได้ไหมได้นี่ไงได้ A1 แล้วสุดท้ายแล้ว A1 ไปตอบเลยครับ A1 เลยมีค่าเท่ากับ76ลบ12คูณ6 12 6เป็น72ตอบอะไรฮะ4นะฮะ A1 ตอบ4ได้ A1 กับ D เสร็จปั๊บให้ต่อหาอะไรครับ A100 A100 มีสูตรว่าไง A100 A1 บวกกี่ดีครับ99 ดีก็ตามสูตรนี้ฮะเมื่อกี้ N เท่ากับ N1 บวก N ลบ1คูณ D N1 รู้แล้วนี่ก็คือ4 99 D เป็นอะไรครับ D เป็นเลข6ก็เลยตอบอะไรเอ่ย6 9 54บวกกับ5เป็น54บวก5เป็น59เลยตอบอะไรครับ598นั่นเองก็จบเรื่องอนุกรมในข้อนี้ครับตอบข้อ5นะข้อนี้ข้อ5มีไว้ให้ตอบนะฮะข้อ5มาแรงเลยมันเป็นปีแรกที่มีอะไรครับมีข้อ5ก็เลยออกแรงๆหน่อยนะฮะแต่บางทีปีต่อไปอาจจะไม่มีก็ได้ไม่รู้งานมีน้อย